ถ้าคุณไม่กล้าปฏิเสธเวลาใครยืมเงินไม่กล้าคิดค่าตอบแทนกับสิ่งที่คุณทำได้ดีและยอมเสียเวลาของตัวเองเพื่อแก้ปัญหาคนอื่นซ้ำๆความใจดีของคุณอาจกำลังเป็นรายจ่ายที่ไม่มีใบเสร็จไม่มีวันครบกำหนดและไม่มีใครคิดจะจ่ายคืนให้คุณเลยบางคนไม่ได้จนเพราะซื้อของฟุ่มเฟือยแต่จนเพราะคำว่าช่วยหน่อยที่เข้ามาแบบสุภาพแต่ดูดเงินดูดเวลาและดูดอนาคตออกจากชีวิตทีละนิดนี่คือจิตวิทยาการเงินที่คนดีจำนวนมากไม่กล้าพูดเพราะมันแตะความรู้สึกผิดในใจคุณอยากเป็นคนมีน้ำใจแต่ระบบทุนนิยมไม่ให้รางวัลกับคนที่เอาอนาคตตัวเองไปเป็นเบาะรองรับปัญหาคนอื่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Control คลิปนี้ผมจะพาคุณตีราคาความใจดีในฐานะต้นทุนทางการเงินและอำนาจชีวิตไม่ใช่เพื่อให้คุณกลายเป็นคนแรงน้ำใจแต่เพื่อให้คุณเลิกเป็นตู้ ATM ที่มีหัวใจกดกระดิ่งไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้ไม่ควรถูกดูตอนคุณหมดแรงแล้วมันควรถูกได้ยินก่อนที่คุณจะโอนเงินครั้งต่อไปก่อนที่คุณจะรับงานฟรีครั้งต่อไปและก่อนที่คุณจะพูดว่าไม่เป็นไรทั้งที่ข้างในคุณเริ่มพังวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องงกเงินเราจะพูดเรื่องระบบช่วยเหลือช่วยได้แต่ต้องมีงบมีเพดานมีเงื่อนไขและไม่ทำให้คนรับเลิกโตแทนคุณมีต้นทุนหนึ่งในคลิปนี้ที่อันตรายกว่าเงินสดหลายเท่าเพราะมันไม่หายไปจากบัญชีธนาคารแต่มันค่อยๆหายไปจากเพดานชีวิตของคุณและคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเสียมันไปแล้วเงินที่ไหลออกไปยังพอนับได้แต่ปัญหาคือคนใจดีมักไม่เริ่มนับเพราะทันทีที่เริ่มนับเขาจะรู้สึกผิดเหมือนกำลังเอาความรักไปชั่งกิโลขายลองดูให้ดีครับทุกครั้งที่มีคนพูดว่าเดี๋ยวคืนแต่ไม่เคยมีแผนคืนที่ชัดเจนคำถามไม่ใช่ว่าเขาลำบากแค่ไหนคำถามคือทำไมแผนชีวิตคุณต้องถูกเลื่อนเพราะแผนชีวิตเขาไม่มีวินัยข้อ 1. เงินสำรองของคุณกลายเป็นเงินสำรองของคนอื่นครับนี่คือต้นทุนเงินสดที่คนใจดีมองข้ามเพราะมันไม่ได้มาในรูปคำว่าฟุ่มเฟือยมันมาในรูปคำว่าน่าสงสารเงิน 2,000 บาทที่คุณให้ยืมวันนี้อาจดูไม่มากถ้าดูเป็นครั้งเดียวแต่ถ้าคนเดิมยืมทุกเดือนและคุณยอมทุกครั้งเงินสำรองของคุณไม่ได้เป็นเงินสำรองแล้วมันกลายเป็นกองทุนฉุกเฉินของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวในจิตวิทยาการเงินนี่คือการรั่วไหลแบบ emotional spending แต่ต่างจากการซื้อของเพื่อปลอบใจตัวเองเพราะคุณไม่ได้ซื้อความสุขคุณซื้อการหนีความรู้สึกผิดสมองของคุณกลัวภาพตัวเองเป็นคนใจร้ายพอมีคนขอความช่วยเหลือคอร์ติซอลจะดันขึ้นคุณเริ่มเครียดเริ่มคิดว่าถ้าไม่ช่วยจะดูแย่ไหมแล้วโดพามีนเล็กๆจะตามมาเมื่อคุณได้เป็นผู้ช่วยชีวิตปัญหาคือสมองไม่ได้แย่ว่าคุณกำลังช่วยจริงหรือกำลังถูกใช้ซ้ำความใจดีแบบไม่มีเพดานเหมือนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้แล้วบอกตัวเองว่าน้ำหยดแค่นิดเดียวไม่เป็นไรแต่ปลายเดือนคุณกลับสงสัยทำไมถังเก็บน้ำของชีวิตไม่เคยเต็มสักทีกรณีง่ายๆคือพนักงานเงินเดือน 25,000 บาทมีเป้าหมายเก็บเงินฉุกเฉิน6เดือนแต่ทุกครั้งที่พี่น้องเพื่อนหรือคนรู้จักเดือดร้อนเขาโอนให้ 1,000 บ้าง 3,000 บ้างบางเดือนออกค่าน้ำมันให้บางเดือนจ่ายค่าข้าวแทนถ้านับเป็นรายครั้งมันดูเล็กแต่ถ้านับเป็นระบบมันคือ active leak รูรั่วที่ทำให้เรือการเงินของคุณไม่มีวันแล่นไปถึงฝั่งความมั่นคงต่อให้คุณพายแรงแค่ไหนก็ตามสิ่งที่โหดกว่านั้นคือคนที่ยืมซ้ำหลายครั้งมักไม่ได้ยืมแค่เงินเขายืมวินัยของคุณยืมความรับผิดชอบของคุณและยืมอนาคตของคุณไปโปะปัญหาปัจจุบันของเขาตรงนี้ต้องพูดให้ชัดการช่วยคนที่สะดุดไม่เหมือนการแบกคนที่ไม่ยอมเดินคนหนึ่งต้องการมือดึงขึ้นอีกคนต้องการให้คุณเป็นพื้นให้เขาเหยียบซ้ำๆและถ้าคุณแยกสองแบบนี้ไม่ออกโลกทุนนิยมจะหักเงินค่าเรียนจากบัญชีคุณเองลองถามตัวเองตรงๆคนเดิมที่เคยยืมเงินคุณเขามีแผนคืนที่ชัดไหมหรือมีแค่สีหน้าเครียดน้ำเสียงอ้อนวอนและประโยคเดิมว่าเดี๋ยวคืนแน่นอนถ้าคนเดิมไม่เคยมีแผนคืนแต่คุณยังมีแผนช่วยทุกครั้งนี่คือความใจดีหรือการร่วมสนับสนุนปัญหาคำตอบอาจแทงใจแต่คุณต้องกล้าฟังครับวิธีจัดการไม่ใช่การประกาศว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ช่วยใครนั่นเป็นการแก้ปัญหาแบบอารมณ์เหวี่ยงวิธีที่เป็นระบบคือคุณต้องตั้งงบความช่วยเหลือเช่นตั้งไว้เลยว่าเดือนนี้ช่วยได้ไม่เกิน 5% ของรายได้ถ้าเต็มแล้วคือเต็มไม่ใช่ไปดึงเงินเก็บไม่ใช่รูดบัตรเครดิตไม่ใช่เลื่อนเป้าหมายตัวเองเพื่อให้คนอื่นไม่ต้องเจอผลจากการตัดสินใจของตัวเองกติกาที่ 2 คือช่วยแบบมีรูปแบบถ้าเป็นเงินยืมต้องมีวันคืนมีจำนวนคืนมีช่องทางชัดถ้าไม่มีแผนคืนให้ถือว่าเป็นเงินให้ไม่ใช่เงินยืมและถ้าคุณรับไม่ได้ที่จะให้ฟรีจงอย่าโอนกติกาที่ 3 คือช่วยด้วยความรู้ก่อนเงิน
สอนเขาทำบัญชีรายจ่าย ช่วยดูหนี้ช่วยหางานเสริม ช่วยคิดแผนจ่ายถ้าเขาปฏิเสธความรู้แต่รับเงินทันทีนั่นไม่ใช่คนเดือดร้อนอย่างเดียวนั่นคือคนที่เลือกทางลัดผ่านกระเป๋าคุณสามก๊กมีภาพที่สอนเรื่องนี้ชัดมากเล่าปี่ได้ใจคนเพราะเมตตาแต่คนที่อยู่รอดในเกมอำนาจไม่ใช่แค่คนเมตตาเขาต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้เมื่อไหร่ควรถอยและเมื่อไหร่การให้จะทำให้กองทัพตัวเองอ่อนแรงเจ้าสัวหลายคนไม่ได้รวยเพราะไม่เคยช่วยใครแต่เขาแยกบัญชีบุญคุณออกจากบัญชีธุรกิจเขารู้ว่าถ้าเอาความสงสารมาทำหน้าที่แทนระบบสุดท้ายทั้งองค์กรจะจ่ายค่าเสียหายให้กับคนที่ไม่เคยถูกบังคับให้รับผิดชอบคุณอาจไม่ใช่เจ้าสัวแต่หลักการเดียวกันใช้กับเงินเดือน 20,000 บาทถ้าคุณไม่มีเพดานความใจดีจะกลายเป็นภาษีเงียบภาษีที่ไม่มีรัฐบาลเก็บแต่ถูกเก็บโดยคนที่รู้ว่าคุณปฏิเสธไม่เป็นนี่คือบทเรียนแรกเงินสำรองต้องมีเจ้าของถ้าเจ้าของไม่กล้าปกป้องมันคนอื่นจะค่อยๆตั้งชื่อใหม่ให้มันว่าเงินที่ยืมได้เสมอแต่เงินสดยังเป็นแค่ต้นทุนที่เห็นตัวเลขคุณยังเปิดแอปธนาคารแล้วรู้ได้ว่าเหลือเท่าไหร่ต้นทุนต่อไปโหดกว่าเพราะมันไม่มีสเตทเมนต์ไม่มีแจ้งเตือนและไม่มีใครคืนให้คุณได้เลยคุณเคยสังเกตไหมบางวันคุณไม่ได้เสียเงินสักบาทแต่กลับรู้สึกเหมือนชีวิตถูกขโมยไปทั้งวันเพราะคุณใช้เวลาทั้งหมดแก้ปัญหาให้คนที่ไม่เคยแก้ระบบชีวิตตัวเองข้อ 2. เวลาของคุณถูกใช้สร้างชีวิตคนอื่นครับนี่คือต้นทุนเวลาที่ปลอมตัวเป็นความมีน้ำใจและมันอันตรายเพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกว่ากำลังจ่ายทั้งที่เวลาคือสกุลเงินที่แพงกว่าเงินสดเงินหมดยังหาใหม่ได้แต่เวลา3 ชั่วโมงที่เสียไปกับการฟังดราม่าซ้ำการขับรถไปจัดการธุระให้คนอื่นหรือการแก้งานฟรีให้คนที่ไม่เคยเตรียมตัวมันไม่กลับมาเข้าบัญชีชีวิตคุณอีกแล้ว Opportunity Cost ไม่ใช่ศัพท์สวยๆในหนังสือเศรษฐศาสตร์มันคือราคาของสิ่งที่คุณไม่ได้ทำเพราะคุณเลือกไปทำอย่างอื่นถ้าคืนนี้คุณใช้4 ชั่วโมงช่วยเพื่อนแก้เรซูเม่ฟรีคำถามไม่ใช่แค่คุณเสียเวลาเท่าไหร่คำถามคือคุณเสียทักษะอะไรที่ควรฝึกในคืนนั้นสมองคนใจดีมักมี RAS ที่ไวต่อสัญญาณความเดือดร้อนของคนอื่นพอใครพูดว่าช่วยหน่อยระบบกรองความสนใจในสมองจะจับทันทีคุณเห็นปัญหาเขาชัดกว่าเป้าหมายตัวเองนี่คือจุดที่อันตรายเพราะชีวิตคุณเริ่มถูกจัดลำดับโดยเสียงขอจากภายนอกเปรียบเทียบง่ายๆคุณเหมือนคนกำลังสร้างบ้านของตัวเองแต่ทุกครั้งที่เพื่อนบ้านเรียกคุณวางอิฐของตัวเองแล้วไปซ่อมรั้วให้เขาวันหนึ่งคุณเงยหน้าขึ้นมาบ้านคนอื่นเริ่มอยู่ได้ส่วนบ้านคุณยังมีแต่เสาเปลือยกรณีจริงในออฟฟิศเห็นบ่อยมากมีคนหนึ่งทำงานเก่งใช้ Excel ได้ทำ Presentation ดีเพื่อนร่วมงานมาขอให้ช่วยแก้ไฟล์หัวหน้าขอให้ช่วยดูงานนอกหน้าที่ญาติขอให้ช่วยสมัครงานออนไลน์ทุกคนบอกว่าแป๊บเดียวเองคำว่าแป๊บเดียวของคนอื่นพอรวมกันทั้งสัปดาห์อาจกลายเป็น8 ชั่วโมงนั่นคือ1 วันทำงานเต็ม1 วันนั้นอาจใช้เรียนทักษะใหม่ทำฟรีแลนซ์สร้างพอร์ตโฟลิโอหรือพักให้สมองกลับมาอยู่ใน flow state แต่คนใจดีจำนวนมากเสียมันไปเพราะกลัวถูกมองว่าไม่ช่วยเหลือสุดท้ายเขากลายเป็นคนจำเป็นของทุกคนยกเว้นชีวิตตัวเองตรงนี้ต้องแยกให้ชัดการช่วยครั้งเดียวเพื่อสอนระบบเป็นการลงทุนแต่การช่วยซ้ำโดยที่อีกฝ่ายไม่เคยเรียนรู้คือการเป็น outsource brain ให้เขาฟรีๆคุณใช้สมองใช้เวลาใช้ความอดทนเพื่อให้เขาไม่ต้องพัฒนาความสามารถของตัวเองถ้าคุณรู้สึกสะดุ้งตอนฟังประโยคนี้ลองนึกดูครับเดือนที่แล้วคุณตอบคำขอช่วยกี่ครั้งและในจำนวนทั้งหมดนั้นมีกี่ครั้งที่ทำให้คนขอเติบโตขึ้นจริงไม่ใช่แค่สบายขึ้นชั่วคราวผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดที่อยากช่วยเพราะระบบครอบครัวและสังคมไทยสอนเรามานานว่าคนดีต้องเสียสละสิ่งที่สำคัญคือตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่าการเสียสละที่ไม่มีเพดานไม่ใช่คุณธรรมแต่มันคือการบริหารทรัพยากรที่ล้มเหลววิธีนำไปใช้คือตั้งเวลาให้ความช่วยเหลือไม่ใช่แค่ตั้งงบเงินเช่นช่วยได้30 นาทีช่วยได้1 ครั้งหรือช่วยได้เฉพาะวันเสาร์ช่วง10 โมงถึงเที่ยงถ้าเกินจากนั้นต้องเข้าสู่ระบบใหม่ไม่ใช่เปิดประตูชีวิตให้ใครเดินเข้าออกตามใจกติกาที่ทรงพลังมากคือผมช่วยดูให้ได้1 รอบแต่คุณต้องทำรอบต่อไปเองหรือผมอธิบายวิธีให้แต่จะไม่ทำแทนประโยคแบบนี้ไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์มันทำลายวงจรพึ่งพาที่ปลอมตัวเป็นความสนิทNaval Ravikant พูดถึงแนวคิด leverage อยู่บ่อย
คนที่สร้างฐานะได้ไม่ได้ขายเวลาตัวเองอย่างเดียวเขาใช้เวลาไปสร้างระบบความรู้เงินทุนหรือโค้ดที่ทำงานต่อได้โดยไม่ต้องนั่งเฝ้าทุกนาทีถ้าคุณเอาเวลาทั้งหมดไปดับไฟให้คนอื่นคุณจะไม่มีเวลาสร้าง leverage ของตัวเองคนส่วนใหญ่ติดกับดักนี้เพราะกลัวคำว่าเห็นแก่ตัวแต่ความจริงก็คือถ้าคุณไม่ปกป้องเวลาที่ใช้สร้างอนาคตวันหนึ่งคุณจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยน้ำเสียงเดียวกับคนที่คุณเคยช่วยนั่นคือราคาที่แพงเกินไปถ้าคุณรู้จักใครที่กำลังถูกดึงเวลาจนชีวิตตัวเองไม่ขยับส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเข้าใจผิดว่าการเหนื่อยแทนทุกคนคือหลักฐานว่าเขาเป็นคนดีบทเรียนของข้อนี้คือเวลาไม่ใช่พื้นที่ว่างในปฏิทินเวลาคือดินที่ใช้ปลูกชีวิตถ้าคุณให้คนอื่นมาเหยียบทุกวันอย่าแปลกใจที่ต้นไม้ของคุณไม่โตแต่ยังมีอีกชั้นหนึ่งคุณอาจเสียเงินแล้วพอหาใหม่ได้เสียเวลาแล้วพอจัดตารางใหม่ได้แต่บางครั้งความใจดีทำให้คุณพลาดประตูที่เปิดไม่กี่ครั้งในชีวิตลองคิดภาพนี้คุณกำลังจะอัพสกิลเพื่อย้ายงานกำลังจะเริ่มธุรกิจเล็กๆหรือกำลังจะลงทุนกับตัวเองครั้งสำคัญแต่มีคนโยนภาระผิดที่มาให้คุณแบกพอดีข้อ 3. โอกาสของคุณถูกแลกกับปัญหาของคนอื่นครับนี่คือต้นทุนโอกาสที่คนใจดีมักมองไม่เห็นเพราะมันไม่ได้หายไปแบบเงินในบัญชีมันหายไปในรูปชีวิตอีกแบบที่คุณไม่ได้เป็น Opportunity Cost ที่แท้จริงไม่ใช่แค่คุณเสียอะไรวันนี้แต่มันคืออนาคตทั้งเส้นที่ถูกตัดทิ้งเพราะคุณเลือกอยู่ตรงเดิมเพื่อรับภาระที่ไม่ควรเป็นของคุณตั้งแต่แรกคนจำนวนมากพลาดโอกาสยกระดับรายได้ไม่ใช่เพราะไม่มีความสามารถแต่เพราะพลังชีวิตถูกกินไปกับปัญหาฉุกเฉินของคนรอบตัวพอมีคอร์สเรียนดีๆก็ไม่มีเงินพอมีโปรเจกต์เสริมก็ไม่มีเวลาพอมีจังหวะสัมภาษณ์งานก็หมดแรงเตรียมตัวนี่เหมือนนักวิ่งที่กำลังจะออกจากจุดสตาร์ทแต่มีคนเอากระเป๋าหนักๆมาฝากไว้บนหลังแล้วบอกว่าถือให้หน่อยเดี๋ยวมาเอานักวิ่งคนนั้นยังวิ่งได้แต่ไม่มีวันทำเวลาเท่าคนที่วิ่งตัวเปล่ากรณีหนึ่งที่เจอบ่อยคือคนทำงานอายุ 28-35 ปีกำลังอยู่ช่วงสำคัญของการสร้างฐานะควรเก็บเงินลงทุนในทักษะย้ายงานเพิ่มรายได้แต่กลับกลายเป็นคนที่ครอบครัวเรียกใช้ทุกเรื่องรถเสียโทรศัพท์พังค่ารักษาเล็กๆน้อยๆค่าเทอมหลานค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่ไม่เคยมีใครวางแผนถ้าช่วยครั้ง2 ครั้งนั่นคือชีวิตแต่ถ้าทุกคนรู้ว่าเมื่อเกิดปัญหาคนแรกที่ต้องถูกโทรหาคือคุณนั่นไม่ใช่ครอบครัวอบอุ่นอย่างเดียวมันคือโครงสร้างการเงินที่โยนความเสี่ยงมาไว้บนหลังคนที่รับผิดชอบที่สุดและนี่คือด้านมืดของ Family Money Dynamics คนที่มีวินัยมักถูกลงโทษด้วยภาระเพิ่มส่วนคนที่ไม่มีวินัยมักได้รับการช่วยเหลือซ้ำระบบแบบนี้ทำให้คนดีหมดแรงและทำให้คนที่ไม่โตยิ่งไม่มีเหตุผลต้องโตในทาง behavioral economics มนุษย์ตอบสนองต่อ incentive ถ้าทุกครั้งที่เขาทำพลาดแล้วมีคุณมารองรับสมองเขาจะเรียนรู้ว่าความผิดพลาดไม่แพงเพราะมีคนอื่นจ่ายแทนและถ้าคุณจ่ายแทนซ้ำๆคุณกำลังสอนระบบประสาทเขาว่าไม่ต้องวางแผนก็ยังรอดนี่ไม่ใช่ความโหดร้ายนี่คือการวินิจฉัยเหมือนหมอดูแผลถ้าแผลติดเชื้อคุณไม่เอาผ้าสวยๆมาปิดคุณต้องยอมเปิดดูหนองความสัมพันธ์บางแบบก็เหมือนกันถ้าคุณช่วยจนอีกฝ่ายไม่ต้องรับผิดชอบคุณไม่ได้รักษาเขาคุณแค่ปิดแผลให้มันลึกขึ้นมาดูตัวอย่างจากโลกธุรกิจแซม วอลตันผู้สร้างวอลมาร์ทไม่ได้ชนะเพราะใจดีสุ่ม4สุ่ม5เขาเอาทรัพยากรไปลงกับระบบซัพพลายเชนจุดที่สร้างผลทบระยะยาวไม่ใช่กระจายแรงไปอุดทุกรูรั่วที่ไม่มีวันจบนี่คือ mindset ของคนสร้างฐานะทรัพยากรต้องไปอยู่ตรงที่สร้างอนาคตไม่ใช่แค่ดับปัจจุบันถ้าคุณมีเงิน 10,000 บาทคุณเอาไปช่วยคนที่ใช้เงินผิดซ้ำอีกครั้งหรือเอาไปเรียนทักษะที่เพิ่มรายได้เดือนละ 5,000 บาทคำตอบไม่ได้อยู่ที่ความดีคำตอบอยู่ที่ผลลัพธ์ระยะยาวเงินก้อนเดียวกันอาจเป็นแค่ยาพาราให้คนอื่นหรือเป็นเมล็ดพันธุ์รายได้ใหม่ของคุณนี่คือจุดที่คนใจดีต้องกล้าถามการช่วยครั้งนี้ทำให้ใครเติบโตถ้าคำตอบคือไม่มีใครโตเขาแค่รอดวันนี้และคุณแค่จนลงเงียบๆนั่นไม่ใช่ความช่วยเหลือที่มีคุณภาพนั่นคือการแลกอนาคตกับความสบายใจชั่วคราว
เราใกล้จะถึงต้นทุนที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับแต่ก่อนถึงจุดนั้นคุณต้องเข้าใจชั้นนี้ก่อนเพราะโอกาสที่หายไปมักเป็นราคาที่คนใจดีไม่เคยลงบัญชีวิธีใช้จริงคือสร้าง opportunity filter ก่อนช่วยใครให้ถาม 4 คำถาม 1. เรื่องนี้เป็นฉุกเฉินจริงหรือแค่ผลจากการไม่วางแผน 2. ถ้าฉันไม่ช่วยเขายังมีทางเลือกอื่นไหม 3. การช่วยครั้งนี้ทำให้เขาโตขึ้นหรือพึ่งพาฉันมากขึ้น 4. ต้นทุนของฉันคือเงินเวลาหรือโอกาสอะไรถ้าคำตอบเริ่มชัดว่าเขาไม่ฉุกเฉินจริงมีทางเลือกอื่นไม่โตขึ้นและคุณต้องเสียโอกาสสำคัญคุณมีสิทธิ์ปฏิเสธโดยไม่ต้องทำตัวเป็นจำเลยประโยคง่ายๆคือรอบนี้ผมช่วยไม่ได้เพราะผมมีแผนการเงินและเวลาที่ต้องรับผิดชอบคนที่เคารพคุณจะไม่พยายามทำลายแผนนั้นคนที่ต้องการใช้คุณจะทำให้คุณรู้สึกผิดทันทีนี่คือเครื่องตรวจจับมนุษย์แบบง่ายที่สุดแค่ตั้งขอบเขตแล้วดูปฏิกิริยาคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นระบบประกันความเสี่ยงให้กับทุกคนที่ไม่วางแผนชีวิตคุณช่วยได้แต่คุณต้องไม่เอาอนาคตของตัวเองไปจ่ายดอกเบี้ยให้ความผิดพลาดของคนอื่นบทเรียนของข้อนี้คือโอกาสไม่ส่งเสียงดังตอนมันเดินจากไปมันแค่หายไปเงียบๆทุกครั้งที่คุณเลือกแบกภาระที่ควรเป็นบทเรียนของคนอื่นและถ้าคุณคิดว่าเงินเวลาและโอกาสคือราคาที่หนักที่สุดแล้วยังมีต้นทุนอีกแบบที่แหลมกว่าเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณเสียแค่ทรัพยากรแต่มันทำให้คนอื่นเริ่มตั้งราคาคุณต่ำลงเรื่อยๆข้อ 4. ให้ฟรีจนคนตั้งราคาคุณต่ำครับนี่คือต้นทุนอำนาจต่อรองและมันอันตรายกว่าที่คนใจดีคิดเพราะเงินที่หายคุณยังเห็นยอดบัญชีแต่คุณค่าที่ถูกลดราคามันค่อยๆถูกฝังในสายตาคนอื่นมนุษย์ไม่ได้ประเมินคุณจากความสามารถอย่างเดียวเขาประเมินจากขอบเขตที่คุณยอมให้เขาข้ามด้วยถ้าคุณทำงานฟรีแก้ปัญหาฟรีให้คำปรึกษาฟรีและไม่เคยตั้งเงื่อนไขอะไรเลยสมองของคนรับจะเริ่มตีความว่าสิ่งที่คุณให้ไม่มีต้นทุนนี่คือจิตวิทยาการเงินที่โหดมากราคาของคุณไม่ได้ถูกกำหนดจากความเก่งเท่านั้นแต่ถูกกำหนดจากพฤติกรรมที่คุณสอนคนอื่นให้ปฏิบัติกับคุณถ้าคุณยอมเป็นของฟรีนานพอคนจะไม่เรียกคุณว่าใจดีเขาจะเรียกคุณว่าใช้ง่ายเปรียบเหมือนร้านอาหารที่แจกอาหารทุกวันวันแรกคนอาจขอบคุณวันที่10คนเริ่มชินวันที่30ถ้าคุณหยุดแจกเขาจะโกรธไม่ใช่เพราะคุณทำผิดแต่เพราะคุณเคยฝึกให้เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ได้มันฟรีกรณีนี้เกิดในออฟฟิศตลอดเวลามีคนคนหนึงเก่ง Excel เก่งพรีเซนต์เก่งแก้ปัญหาแรกๆเขาช่วยเพื่อนด้วยน้ำใจช่วยทำไฟล์ช่วยคิดสไลด์ช่วยตอบลูกค้าแต่พอเวลาผ่านไปทุกคนเริ่มส่งงานมาให้เขาโดยไม่มีใครพูดถึงเครดิตเงินเพิ่มหรือเวลาที่เขาเสียไปเขาคอม6ซ่อมฟรีของทีมหัวหน้าเห็นว่าเขาทำได้ก็โยนงานเพิ่มเพื่อนเห็นว่าเขาไม่ปฏิเสธก็ส่งปัญหามาเพิ่มสุดท้ายคนที่ควรได้เลื่อนขั้นกลับกลายเป็นคนแบกเพราะระบบไม่ได้ให้รางวัลกับคนใจดีเสมอไประบบให้รางวัลกับคนที่รู้วิธีแปลงคุณค่าเป็นอำนาจต่อรองใน3ก๊กสุมาอี้ไม่ได้รีบโชว์คมทุกครั้งเขารู้ว่าถ้าเปิดไพ่หมดเร็วเกินไปคนอื่นจะใช้เขาเป็นเครื่องมือเขาเลือกจังหวะเลือกสนามและเลือกว่าความสามารถของเขาจะถูกใช้เมื่อไหร่นี่ไม่ใช่ความขี้เหนียวทางปัญญานี่คือการคุมอุปทานของคุณค่าโลกธุรกิจก็เหมือนกันที่ปรึกษาที่คิดค่าตัวแพงไม่ได้เก่งกว่าทุกคนเสมอไปแต่เขาทำให้ตลาดเข้าใจว่าเวลาของเขามีราคาในขณะที่คนเก่งหลายคนแพ้เพราะให้ทุกอย่างฟรีจนคนไม่เหลือเหตุผลต้องเคารพต้นทุนของเขาถ้าคุณยังบอกตัวเองว่าแค่ช่วยนิดเดียวไม่เป็นไรลองนับดูว่าเดือนที่แล้วคุณให้ฟรีไปกี่ชั่วโมงกี่ครั้งที่คนอื่นประหยัดเงินเพราะคุณยอมเสียเวลาแทนเขาและกี่ครั้งที่คุณไม่กล้าพูดราคาเพราะกลัวเขาจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปนี่คือ mirror moment ของข้อนี้ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดตอนคิดค่าตัวแต่อีกฝ่ายไม่เคยอึดอัดตอนขอแรงคุณแปลว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ยุติธรรมตั้งแต่แรกแล้วครับวิธีใช้จริงคือสร้าง value boundary 1. แยกให้ชัดว่าอะไรคือช่วยเหลืออะไรคือบริการอะไรคือความรับผิดชอบของเขา 2. ถ้าเรื่องนั้นใช้ทักษะเฉพาะของคุณให้ตั้งราคาตั้งเวลาหรืออย่างน้อยตั้งขอบเขต 3. อย่าอธิบายยาวเกินไปเพราะคนที่อยากใช้ฟรีจะใช้คำอธิบายของคุณเป็นช่องต่อรองประโยคที่ใช้ได้คือเรื่องนี้ผมช่วยแนะนำทิศทางให้ได้15นาทีแต่ถ้าต้องลงมือทำเต็มระบบผมต้องคิดเป็นงานครับ
หรือรอบนี้ผมช่วยได้ครั้งเดียวครั้งต่อไปคุณต้องเตรียมข้อมูลเองก่อนมาคุยกับผมคนที่เคารพคุณจะเข้าใจคนที่เคยชินกับการใช้คุณจะเริ่มไม่พอใจและนั่นคือข้อมูลสำคัญเพราะการตั้งราคาไม่ได้ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีมันแค่เปิดโปงความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนการเอาเปรียบอย่าเข้าใจผิดครับผมไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนเป็นคนแรงน้ำใจผมกำลังบอกให้คุณหยุดทำให้ความสามารถของตัวเองดูไร้ต้นทุนเพราะในโลกทุนนิยมสิ่งที่ไม่มีราคามักถูกใช้จนพังและคนที่ไม่มีขอบเขตมักถูกใช้จนหมดแรงถ้าคุณรู้จักคนที่เก่งมากแต่ถูกใช้จนไม่มีเวลาโตส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเชื่อว่าการถูกเรียกใช้ตลอดเวลาคือการมีคุณค่าบางทีสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่กำลังใจแต่คือกระจกที่บอกว่าเขากำลังตั้งราคาตัวเองต่ำเกินไปบทเรียนของข้อนี้คือคุณค่าที่ไม่ถูกปกป้องจะถูกคนอื่นตีราคาแทนคุณและส่วนใหญ่เขาจะตีให้ถูกที่สุดเท่าที่คุณยอมแต่ยังมีราคาที่ลึกกว่านั้นเพราะต่อให้คุณตั้งราคาได้ต่อให้คุณเริ่มปฏิเสธเป็นถ้าข้างในคุณยังถูกกลืนด้วยความรู้สึกผิดคุณก็ยังจะกลับไปช่วยแบบเดิมอยู่ดีลองนึกภาพแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่เหลือ 5% แต่ยังถูกใช้เป็น power bank ให้คนอื่นคำถามคือคุณกำลังช่วยเขาหรือกำลังปล่อยให้ตัวเองดับก่อนถึงปลายทางข้อ 5. หมดแรงกับเป้าหมายของตัวเองครับนี่คือต้นทุนทางอารมณ์และนี่คือข้อที่คนใจดีมักประเมินต่ำที่สุดเพราะมันไม่ได้หักเงินจากบัญชีทันทีแต่มันหักพลังชีวิตจากระบบประสาทของคุณทุกวันทุกครั้งที่คุณรับฟังปัญหาเดิมของคนเดิมแก้วิกฤตเดิมจ่ายแทนเดิมปลอบเดิมแต่เขาไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมสมองของคุณจะเริ่มสะสมคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดที่ทำให้คุณตื่นตัวตลอดเวลาเหมือนมีสัญญาณไฟไหม้ดังอยู่หลังบ้านทั้งวันปัญหาคือสมองแยกไม่เก่งว่าอะไรคือชีวิตคุณและอะไรคือชีวิตคนอื่นถ้าคุณเอาปัญหาคนอื่นเข้ามาในหัวซ้ำๆจิตใต้สำนึกจะทำงานเหมือนคุณเป็นเจ้าของปัญหานั้นคุณนอนไม่เต็มที่คิดงานไม่ลื่นและพอถึงเวลาสร้างเป้าหมายของตัวเองสมองคุณก็ไม่มีแรงเข้า flow state แล้วนี่เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องลากรถพ่วง10 คันรถคุณอาจยังวิ่งได้แต่ความเร็วจะตกน้ำมันจะหมดเร็วและชิ้นส่วนข้างในจะสึกก่อนเวลาคนใจดีจำนวนมากไม่ได้ล้มเพราะไม่มีความสามารถเขาล้มเพราะลากภาระที่ไม่ได้เป็นของตัวเองนานเกินไปมีเคสหนึ่งที่เจอบ่อยมากพนักงานเงินเดือนกำลังทำงานเสริมตอนกลางคืนตั้งใจจะสร้างรายได้เพิ่มจากทักษะออนไลน์แต่ทุกครั้งที่ญาติทะเลาะกันเพื่อนอกหักหรือคนรู้จักมีปัญหาหนี้เขาจะถูกดึงไปเป็นศูนย์รับเรื่องฉุกเฉินเสมอคืนที่5มี6คืนที่ควรเรียนเขาต้องปลอบคนอื่นวันหยุดที่ควรทำโปรเจกต์เขาต้องไปช่วยเคลียร์ปัญหาเดือนแรกเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดือนที่6เขาเริ่มเหนื่อยปีที่2เขามองกลับมาแล้วพบว่าคนอื่นยังมีปัญหาเดิมส่วนเขาไม่มีธุรกิจไม่มีทักษะใหม่และไม่มีพลังเหลือนี่คือราคาที่มองไม่เห็นคุณไม่ได้เสียแค่เวลาคุณเสียโมเมนตัมทางชีวิตเสียความต่อเนื่องของวินัยเสียความมั่นใจที่เกิดจากการเห็นตัวเองเดินหน้าและเมื่อคุณไม่เห็นตัวเองคืบหน้าโดพามีนในระบบเป้าหมายจะลดลงคุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ไปไหนในเชิง behavioral economics นี่คือ emotional sunk cost คุณช่วยมามากจนไม่กล้าหยุดเพราะถ้าหยุดคุณจะรู้สึกว่าที่ทนมาทั้งหมดไม่มีความหมายแต่ความจริงโหดก็คือการช่วยผิดระบบต่อไปไม่ได้ทำให้อดีตคุ้มขึ้นมันแค่ทำให้อนาคตเสียหายเพิ่มถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ได้แปลว่าคุณไม่ได้หนีความจริงง่ายๆและผมจะพูดให้แฟร์บางครั้งคุณไม่ได้ผิดที่อยากช่วยเพราะหลายคนโตมากับบทบาทคนรับผิดชอบที่สุดในบ้านระบบฝึกให้คุณเชื่อว่าถ้าคุณไม่แบกทุกอย่างจะพังแต่คำถามคือถ้าทุกอย่างต้องรอดด้วยการที่คุณพังนั่นยังเรียกว่าระบบที่ควรรักษาไว้หรือเปล่าจุดนี้ต้องแยกให้ออกความเห็นใจคือการรับรู้ความเจ็บของคนอื่นแต่การแบกแทนคือการเอาชีวิตตัวเองเข้าไปจ่ายคน 1% ไม่ได้ไม่มีหัวใจเขาแค่ไม่ยอมให้หัวใจกลายเป็นช่องโหว่ที่ทุกคนใช้เจาะเข้ามาดูดทรัพยากรเขาวิธีใช้จริงคือสร้าง emotional budget คุณต้องมีเพดานว่าใน1สัปดาห์คุณจะให้เวลาและพลังกับปัญหาคนอื่นได้เท่าไหร่เช่นรับฟังได้30นาทีช่วยวางแผนได้1ครั้งแต่ไม่รับสายกลางดึกซ้ำๆและไม่เข้าไปแก้ปัญหาแทนคนที่ไม่ทำตามแผนประโยคที่ใช้ได้คือผมฟังคุณได้แต่ผมไม่สามารถเป็นคนแก้ชีวิตแทนคุณหรือผมช่วยคิดทางออกให้ได้แต่ถ้าคุณไม่ลงมือผมจะไม่กลับมาคุยเรื่องเดิมซ้ำนี่ไม่ใช่ความเย็นชานี่คือการคืนความรับผิดชอบให้เจ้าของชีวิตตัวจริงลองถามตัวเองแบบไม่หลอกตัวเอง
คนที่คุณช่วยบ่อยที่สุดเขาดีขึ้นจริงไหมหรือแค่เก่งขึ้นในการดึงคุณกลับไปแก้ปัญหาให้เขาถ้าคำตอบแทงใจนั่นแปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แบบช่วยเหลือคุณอยู่ในวงจรการพึ่งพาที่ปลอมตัวเป็นความผูกพันเราใกล้ถึงข้อสุดท้ายแล้วครับและนี่คือข้อที่หนักที่สุดเพราะมันไม่ได้พูดแค่เรื่องเงินเวลาหรือพลังใจแต่มันพูดถึงบทบาทที่คุณถูกขังไว้บทบาทที่ทำให้คุณเป็นคนดีในสายตาคนอื่นแต่ค่อยๆหายไปจากชีวิตตัวเองบทเรียนของข้อนี้คือถ้าคุณให้พลังชีวิตกับคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนคุณจะเหลือแค่เศษพลังไว้สร้างอนาคตที่คุณบอกว่าต้องการและเมื่อคุณหมดแรงนานพอความสัมพันธ์จะเริ่มเปลี่ยนรูปจากการช่วยเหลือกลายเป็นหน้าที่จากคำขอบคุณกลายเป็นความคาดหวังและจากความรักกลายเป็นสัญญาเงียบที่คุณไม่เคยเซ็นบางความสัมพันธ์ไม่ได้พังเพราะคุณใจร้ายน้อยไปแต่มันพังเพราะคุณใจดีมากเกินไปจนทั้งสองฝ่ายลืมไปว่าผู้ให้ก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่ตู้กดเงินไม่ใช่ศูนย์ซ่อมชีวิตข้อ 6 ติดบทบาทผู้ให้กับผู้ขอครับนี่คือต้นทุนความสัมพันธ์และนี่คือ pay off ที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าความใจดีของตัวเองอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เสียสมดุลความสัมพันธ์ที่ดีควรมีการไหลเวียนวันนี้คุณช่วยเขาวันหนึ่งเขารับผิดชอบตัวเองมากขึ้นหรืออย่างน้อยเขาเคารพขอบเขตของคุณแต่ความสัมพันธ์ที่มีแต่ผู้ให้กับผู้ขอมันเหมือนแม่น้ำที่ไหลออกทางเดียวสุดท้ายฝั่งหนึ่งแห้งอีกฝั่งหนึ่งไม่เคยเรียนรู้การหาน้ำเองใน Family Money Dynamics สิ่งที่อันตรายไม่ใช่การช่วยครอบครัวแต่อันตรายคือการช่วยแบบไม่มีโครงสร้างจนทุกคนเริ่มจัดคุณไว้ในตำแหน่งผู้รับผิดชอบถาวรถ้าบ้านมีปัญหาโทรหาคุณถ้าญาติต้องใช้เงินโทรหาคุณถ้าใครทำพลาดคนที่ต้องเข้าไปปิดเกมก็คือคุณแรกๆเขาเรียกว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจต่อมาเขาเรียกว่าคุณเป็นที่พึ่งสุดท้ายเขาไม่เรียกอะไรเลยเพราะมันกลายเป็นหน้าที่ที่ทุกคนคิดว่าคุณต้องทำนี่คือจุดที่ความสัมพันธ์เริ่มเป็นหนี้ทางอารมณ์แต่คนที่จ่ายดอกเบี้ยคือคุณฝ่ายเดียวลองดูในบ้านหลายหลังลูกคนหนึ่งประหยัดทำงานหนักไม่ค่อยสร้างปัญหาอีกคนใช้เงินไม่เป็นยืมซ้ำผิดสัญญาซ้ำแต่พอเกิดวิกฤตครอบครัวกลับกดดันคนที่มีวินัยให้ช่วยคนที่ไม่มีวินัยอีกครั้งเพราะเหตุผลง่ายๆคือเขาช่วยได้นี่คือระบบที่ลงโทษคนรับผิดชอบและให้รางวัลกับคนที่ไม่รับผิดชอบถ้าปล่อยไว้นานพอคนดีจะเริ่มรู้สึกผิดเวลาอยากใช้ชีวิตตัวเองส่วนคนขอจะเริ่มรู้สึกว่าการถูกช่วยคือสิทธิ์ไม่ใช่ความเมตตาที่ควรเคารพในมุมสามก๊กเล่าปี่สร้างความสัมพันธ์ด้วยบุญคุณแต่คนที่อ่านเกมลึกจะเห็นว่าบุญคุณเป็นดาบสองคมถ้าใช้เพื่อผูกใจมันสร้างกองทัพแต่ถ้าใช้แบบไร้ขอบเขตมันสร้างคนที่อยู่กับคุณเพราะผลประโยชน์ไม่ใช่เพราะความเคารพโลกของเงินก็เหมือนกันคาร์ลอส สลิมขึ้นชื่อเรื่องใช้ชีวิตเรียบไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงินช่วยใครแต่เพราะคนที่รักษาอำนาจทางการเงินได้ต้องรู้ว่าเงินทุกก้อนที่ออกไปสร้างโครงสร้างอะไรกลับมาสร้างความสามารถหรือสร้างการพึ่งพาสร้างความเคารพหรือสร้างสิทธิ์ปลอมถ้าคุณช่วยโดยไม่มีกติกาคุณกำลังสร้างสัญญาเงียบครั้งแรกคือความช่วยเหลือครั้งที่2คือความคาดหวังครั้งที่3คือมาตรฐานใหม่และพอคุณหยุดคุณจะถูกกล่าวหาว่าเปลี่ยนไปทั้งที่ความจริงคุณแค่หยุดยอมให้ใครใช้คุณเหมือนเดิมนี่คือจุดที่ต้องใจแข็งแบบมีสติไม่ใช่ตัดคนออกจากชีวิตด้วยความโกรธแต่สร้างระบบใหม่ด้วยความชัดเจนช่วยได้แต่ต้องมีเงื่อนไขช่วยได้แต่ต้องมีแผนคืนช่วยได้แต่ต้องมีการเปลี่ยนพฤติกรรมช่วยได้แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่อีกฝ่ายไม่อยากรับผิดชอบวิธีใช้จริงคือสร้าง helping contractไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสารทางกฎหมายเสมอไปแต่ต้องเป็นข้อตกลงที่ชัดถ้าเป็นเงินต้องมีจำนวนสูงสุดวันที่คืนและเหตุผลที่ใช้ถ้าเป็นเวลาต้องมีขอบเขตเวลาถ้าเป็นงานต้องมีสิ่งที่อีกฝ่ายต้องทำเองถ้าเป็นปัญหาซ้ำต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าไม่เปลี่ยนผมไม่ช่วยซ้ำประโยคที่ใช้ได้คือรอบนี้ผมช่วยได้เท่านี้และนี่คือครั้งสุดท้ายในรูปแบบเดิมถ้าคุณอยากให้ผมช่วยต่อคุณต้องมีแผนที่ชัดและต้องลงมือเองก่อนประโยคนี้อาจทำให้บางคนไม่พอใจแต่ความไม่พอใจของเขาไม่ใช่หลักฐานว่าคุณผิดมันคือหลักฐานว่าระบบเดิมเริ่มถูกแตะถ้าคุณกลัวว่าการตั้งกติกาจะทำให้ความสัมพันธ์พังให้ถามกลับว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ได้เพราะคุณต้องยอมเสียเปรียบตลอดมันแข็งแรงจริงหรือแค่สงบเพราะคุณไม่เคยขัดใจใครนี่คือเรื่องที่ต้องฟังให้ชัด
คนที่รักคุณจริงอาจผิดหวังที่คุณช่วยไม่ได้แต่เขาจะไม่ทำลายคุณเพราะคุณมีขอบเขตส่วนคนที่รักประโยชน์จากคุณจะโกรธเมื่อคุณหยุดเป็นแหล่งทรัพยากรและนั่นคือการคัดกรองที่จำเป็นมากอย่าให้คำว่าครอบครัวเพื่อนหรือคนกันเองกลายเป็นตั๋ว VIP สำหรับการข้ามขอบเขตคุณความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรทำให้ใครคนหนึ่งโตด้วยการทำให้อีกคนหนึ่งค่อยๆจนลงทั้งทางเงินทางเวลาทางพลังใจและทางอนาคตบทเรียนสุดท้ายของข้อนี้คือความช่วยเหลือที่ไม่มีระบบไม่ได้แค่ทำให้คุณเสียทรัพยากรแต่มันสร้างบทบาทที่ทำให้ทุกคนลืมว่าคุณเองก็มีชีวิตที่ต้องรับผิดชอบถ้ารวบทั้งคลิปนี้ให้เหลือแกนเดียวมันคือประโยคนี้ครับความใจดีไม่ผิดแต่ความใจดีที่ไม่มีระบบคือช่องรั่วทางการเงินที่แนบเนียนที่สุดช่องหนึ่งต้นทุนเงินสดทำให้เงินสำรองของคุณกลายเป็นเงินสำรองของคนอื่นต้นทุนเวลาทำให้ชีวิตคุณหยุดเพื่อให้ปัญหาคนอื่นเดินต่อต้นทุนโอกาสทำให้คุณพลาดบันไดที่อาจยกระดับรายได้และอนาคตของตัวเองแล้วมันลึกขึ้นต้นทุนอำนาจต่อรองทำให้คนตั้งราคาคุณต่ำต้นทุนทางอารมณ์ทำให้คุณหมดแรงก่อนจะได้สร้างชีวิตที่ต้องการและต้นทุนความสัมพันธ์ทำให้คุณติดบทบาทผู้ให้ในระบบที่อีกฝ่ายไม่เคยถูกบังคับให้โตทางออกไม่ใช่เลิกช่วยทุกคนทางออกคือช่วยแบบมีเพดานมีงบมีเงื่อนไขมีขอบเขตและมีคำถามที่ต้องถามทุกครั้งว่าการช่วยครั้งนี้ทำให้เขาโตขึ้นหรือทำให้คุณจนลงและเขาพึ่งพามากขึ้นถ้าคลิปนี้แทงใจคุณคอมเมนต์ไว้สั้นๆก็พอว่าต้นทุนข้อไหนที่คุณเคยจ่ายแพงที่สุดไม่ใช่เพื่อให้ผมรู้จักชีวิตคุณแต่เพื่อให้คุณเลิกทำเหมือนแผลนี้ไม่มีอยู่จริงและถ้าคุณยังเชื่อว่าการเป็นคนดีต้องแปลว่ายอมให้คนอื่นใช้ทรัพยากรคุณคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูอีกชั้นหนึ่งของเกมความสัมพันธ์ที่คนใจดีมักแพ้ก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าตัวเองกำลังถูกใช้จำไว้ครับคนที่ช่วยทุกคนโดยไม่ปกป้องอนาคตตัวเองสุดท้ายจะเหลือแค่คำชมจากคนอื่นกับชีวิตที่ตัวเองไม่มีแรงสร้างและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ